รมบัญชีรายบุคคล Smart Me โดยที่โปรแกรม Smart Me จะแบ่งเป็น2ส่วนด้วยกันนะคะคือส่วนบัญชีครัวเรือนและส่วนบัญชีต้นทุนอาชีพโดยเราจะสอนวิธีการใช้ในส่วนบัญชีครัวเรือนก่อนนะคะเมื่อผู้ใช้ดาวน์โหลดและติดตั้งเรียบร้อยแล้วไอคอนของแอปพลิเคชัน Smart Me ก็จะปรากฏอยู่ที่หน้าจอมือถือของทุกท่านนะคะเราก็กดไปที่ไอคอนของแอปได้เลยค่ะเราก็จะเจอหน้านี้นะคะต่อไปเราก็จะเจอหน้าปฏิทินครัวเรือนนะคะก็จะมีลักษณะตามปฏิทินที่เราคุ้นเคยกันนะคะเป็นรายเดือนค่ะต่อไปเราจะสอนวิธีการบันทึกบัญชีนะคะโดยที่หลักการก็คือหากมีรายการวันไหนให้ผู้ใช้กดเข้าไปในวันที่วันนั้นนะคะเช่นวันนี้วันที่11 มกราคม 2561นะคะก็กดเข้าไปค่ะเมื่อเราเข้ามาในวันที่เราคลิกเข้ามาแล้วนะคะก็จะเป็นหน้าของวันที่นั้นๆโดยที่ตอนนี้ยังไม่มีรายการนะคะแล้วก็วิธีการบันทึกก็คือให้ผู้ใช้คลิกไปที่แท็บด้านล่างนะคะเป็นแท็บรายรับหรือรายจ่ายนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองบันทึกรายจ่ายนะคะคลิกเข้าไปที่แท็บรายจ่ายค่ะเราก็จะเห็นรายการรายจ่ายนะคะโดยที่รายการมาตรฐานที่โปรแกรมมีให้นะคะก็จะมีค่าอาหารค่าเดินทางค่าน้ำมันค่าน้ำค่าไฟฟ้าค่าโทรศัพท์นะคะโดยที่ด้านล่างนอกเหนือจากนั้นคือผู้ใช้เพิ่มเองนะคะโดยที่เราสามารถเพิ่มรายการนอกเหนือจากที่มีให้โดยการกดปุ่มบวกด้านบนขวาค่ะแล้วเราก็ระบุชื่อนะคะหมวดหมู่รายการนะคะอันนี้เราจะลองเพิ่มค่ายานะคะแล้วเราก็จะเลือกไอคอนนะคะที่เหมาะกับหมวดหมู่นั้นๆนะคะโดยที่เราจะมีไอคอนให้3หน้าค่ะอันนี้เราก็เลือกรูปยานะคะแล้วก็กดบันทึกค่ะหมวดหมู่ที่เราเพิ่งเพิ่มนะคะก็จะไปอยู่ท้ายสุดนะคะของหน้ารายการรายจ่ายค่ะทีนี้เราก็มาบันทึกกันนะคะโดยที่เราบันทึกรายการโดยการใส่จำนวนเงินนะคะโดยที่ใน1ครั้งที่เรากดเข้ามานะคะเราก็สามารถบันทึกได้หลายๆรายการค่ะแล้วเราก็กดบันทึกนะคะเมื่อเราบันทึกครบทุกรายการนะคะทีนี้รายการที่เราบันทึกก็จะมาอยู่ในหน้าของวันที่11นะคะต่อไปเราจะมาลองบันทึกรายรับนะคะแล้วก็คลิกที่แท็บรายรับค่ะโดยที่รายการมาตรฐานที่โปรแกรมมีให้นะคะก็จะมีเงินเดือนค่าจ้างรายได้จากการขายสินค้านะคะเดี๋ยวเราจะลองบันทึกค่าจ้างดูนะคะแล้วก็กดปุ่มบันทึกเช่นเดียวกันค่ะคราวนี้ค่าจ้างซึ่งเป็นรายรับก็จะปรากฏขึ้นมาในวันที่นี้นะคะจะสังเกตนะคะว่ารายจ่ายจะเป็นสีแดงนะคะส่วนรายรับก็จะเป็นสีเขียวนะคะส่วนแถบด้านล่างนะคะที่เป็นปุ่มเข้าไปบันทึกรายรับรายจ่ายก็จะมีจำนวนรวมของยอดรายรับของวันนี้แล้วก็จำนวนรวมของยอดรายจ่ายในวันนี้นะคะแล้วก็จะสังเกตได้ว่าใต้วันที่11นะคะจะมียอดสีเขียวซึ่งแสดงถึงยอดรายรับแล้วก็สีแดงแสดงถึงยอดรายจ่ายใต้วันที่นะคะหากเรากดกลับนะคะเราจะเห็นหน้าปฏิทินหลักนะคะซึ่งหน้าปฏิทินนี้จะเห็นว่าแต่ละวันที่นะคะที่มีการบันทึกก็จะมียอดรวมของรายรับที่เป็นสีเขียวแล้วก็ยอดรวมของรายจ่ายที่เป็นสีแดงนะคะใต้วันที่นั้นๆส่วนด้านล่างเลยนะคะเราจะเห็นแท็บนะคะว่าจะเป็นยอดของเดือนนี้ยอดรายรับยอดรายจ่ายยอดคงเหลือของเดือนนี้นะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาสอนวิธีการแก้ไขรายการที่เราบันทึกไปแล้วนะคะแล้วก็วิธีลบรายการนะคะโดยที่เราก็คลิกเข้าไปในวันที่เราต้องการแก้ไขหรือลบรายการค่ะถ้าเราต้องการแก้ไขนะคะให้คลิก1คลิกนะคะไปที่รายการนั้นๆที่เราต้องการแก้ไขค่ะเช่นเราจะแก้ไขค่าอาหารนะคะแล้วก็คลิกเข้าไปที่ค่าอาหารเราก็จะสามารถแก้ไขจำนวนเงินได้นะคะลองเปลี่ยนจาก50นะคะเป็น100นะคะแล้วก็กดถูกแล้วก็กดบันทึกนะคะเราก็จะเห็นว่ายอดได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะต่อไปเป็นวิธีลบนะคะหากเราจะลบรายการนะคะเราก็แค่สไลด์จากขวามาซ้ายที่รายการที่เราต้องการลบนะคะเราจะได้เห็นปุ่มลบขึ้นมานะคะแล้วก็คลิกที่ปุ่มลบค่ะ
แล้วเราก็กดยืนยันนะคะคราวนี้รายการที่เราต้องการลบก็จะหายไปแล้วนะคะต่อไปนะคะเราจะมาสอนวิธีการแก้ไขและลบหมวดหมู่รายการนะคะอย่างเช่นตัวอย่างเนี้ยนะคะหากเราต้องการแก้ไขชื่อหมวดหมู่รายการไอคอนหมวดหมู่รายการนะคะเราจะแก้ไขที่ไหนเราจะต้องไปแก้ไขที่กดเข้าไปที่เมนูหลักนะคะที่มีสัญลักษณ์3ขีดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กดเข้าไปเราจะเห็นเมนูหลักนะคะแล้วเราก็กดเข้าไปที่ตั้งค่านะคะเราจะเห็นว่าจะมีแท็บหมวดหมู่บัญชีครัวเรือนนะคะซึ่งแบ่งเป็นรายรับและรายจ่ายหากเราต้องการแก้ไขนะคะแล้วก็คลิกเข้าไปนะคะเช่นเราต้องการแก้ไขหมวดหมู่รายจ่ายนะคะแล้วก็คลิกเข้ามาหน้านี้จะเป็นหน้าจัดการหมวดหมู่รายจ่ายซึ่งเราสามารถเพิ่มได้ที่ปุ่มบวกด้านบนขวาเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็เราสามารถแก้ไขและลบได้โดยวิธีแก้ไขนะคะแล้วก็คลิกเข้าไปนะคะที่หมวดหมู่ที่เราต้องการแก้ไขนะคะเช่นเราเข้าไปที่ค่ายานะคะเราอาจจะต้องการเปลี่ยนชื่อนะคะเป็นค่ายารักษาโรคนะคะแล้วเราก็สามารถกดบันทึกนะคะแต่ถ้าเราต้องการเปลี่ยนรูปเราก็สามารถเลือกรูปใหม่ได้นะคะกดบันทึกค่ะคราวนี้ก็ค่ายาก็จะถูกแก้ไขเป็นค่ายารักษาโรคค่ะอันนี้นะคะเราก็จะเห็นได้ว่าค่ายานะคะจะเปลี่ยนเป็นค่ายารักษาโรคแล้วนะคะต่อไปวิธีการลบนะคะเราก็เช่นเดียวกันนะคะทั้งโปรแกรมก็คือสไลด์จากขวามาซ้ายเราจะเห็นปุ่มลบนะคะแต่ที่เราเห็นเป็นปุ่มจางๆนี้หมายความว่าเราไม่สามารถลบได้เนื่องจากหมวดหมู่นี้เป็นหมวดหมู่ที่มีการถูกนำไปบันทึกรายการแล้วนะคะดังนั้นถ้าเราต้องการลบเราต้องไปลบรายการที่เราบันทึกในวันนั้นๆก่อนเราถึงจะมาลบหมวดหมู่ได้นะคะส่วนเราจะมาลองเพิ่มหมวดหมู่อื่นนะคะเราลองเพิ่มหมวดหมู่อื่นแล้วเราลองลบนะคะหมวดหมู่นี้ก็คือเพิ่งเพิ่มยังไม่มีการใช้งานก็จะสามารถลบได้นะคะโดยกดปุ่มลบแล้วก็ยืนยันค่ะแล้วก็หมวดหมู่นั้นก็จะหายไปนะคะเดี๋ยวเราจะกลับไปที่หน้าปฏิทินกันนะคะปฏิทินครัวเรือนค่ะพอเราอยู่หน้านี้นะคะเนี่ยเมื่อเราบันทึกรายการครบแล้วเราต้องการเรียกดูรายงานนะคะให้เรากดเข้าไปที่ปุ่มเมนูหลักนะคะแล้วก็เลือกรายงานครัวเรือนค่ะจะปรากฏรายงานนะคะโดยที่รายงานครัวเรือนนะคะจะมี2รูปแบบนะคะก็คือรายงานรายปีและรายงานรายเดือนนะคะดูที่แท็บด้านล่างนะคะตอนนี้เราอยู่ที่รายงานรายปีนะคะในรายงานนี้ก็จะบอกภาพรวมของรายปีนะคะว่าปีเนี้ยเรามีรายรับเท่าไหร่รายจ่ายเท่าไหร่นะคะแล้วก็มียอดคงเหลือเท่าไหร่ค่ะแล้วก็จะมีกราฟนะคะเป็นกราฟแท่งนะคะบอกแต่ละเดือนนะคะแล้วก็จะมีตารางนะคะโดยที่เราสามารถเรียกดูปีอื่นก็ได้นะคะที่เรามีการบันทึกนะคะแล้วก็เลือกปีแล้วก็กดแสดงรายงานนะคะก็จะกลายเป็นข้อมูลของปีนั้นๆนะคะต่อไปอีกรายงานหนึ่งก็คือรายงานรายเดือนแล้วก็กดที่แท็บด้านล่างนะคะรายงานรายเดือนนะคะเราก็จะเห็นว่าจะเป็นกราฟวงกลมนะคะที่จะบอกสัดส่วนนะคะของยอดรายรับและรายจ่ายนะคะว่ามีหมวดหมู่ใดนะคะเป็นหมวดหมู่ที่มีสัดส่วนสูงสุดนะคะเช่นเราจะมาดูยอดรายจ่ายนะคะเราจะเห็นได้ว่าค่าที่พักเป็น 34.82% นะคะของยอดรายจ่ายทั้งหมดของเดือนมกราคมนะคะเราก็จะเห็นนะคะจากเปอร์เซ็นต์สูงสุดอยู่ด้านบนแล้วก็ไล่ลงมานะคะกราฟนี้นะคะมีประโยชน์กับเราสำหรับการที่เราจะสามารถวางแผนการใช้จ่ายในเดือนถัดไปว่าเดือนนี้เรามีค่าใช้จ่ายใดที่เป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นหรือค่าใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยเราก็สามารถลดเพื่อทำให้เราสามารถลดรายจ่ายและเป็นการเพิ่มเงินออมอีกด้วยนะคะแล้วเราก็สามารถเลือกดูของปีอื่นและเดือนอื่นได้เช่นเดียวกันนะคะค่ะนี่ก็คือเป็นรายงานของในส่วนของบัญชีครัวเรือนนะคะ